ปั่นที่เก่งแท้เอาเป่าลม10 ครั้งเลย1 2 3 4 5 6 มาม่าหัวเราะเลย 7 9กับนี้10เราต้อง10กับนะเก่งมากเลย ปอดแข็งแรงมากเลย จะให้เล่นพักครึ่งตีทำไมมือมันจะไม่ลงนะรู้ไหมอลิซตัวมันก็จะลอยเราต้องเอามือแนบกับตัวมันถึงจะลงไปได้ดีถ้าเราทำอย่างนี้ตัวเราก็จะไม่ลงเลยนะ เออ ได้กี่อันเล่นมามีอันรอบนี้ฟังดีๆนะคุณจะบอกว่าเอาสีอะไรนะเห็นไหมดูมีสีอะไรมากมี3 สีเห็นไหมเอาสีชมพูสีนี้นะโอ้ยเก่งจังเลย